อำเภอไผ่นะครับตอนนี้พี่ครับพี่เข้าไปข้างในก่อนพี่เส้นมันจะปลิวใส่เนี่ยนั่นน่ะเฮ้ยเข้ามาดิปล่อยให้เข้ามาเร็วเข้าไปข้างในเส้นมันพังหมดแล้วเนี่ยนะครับตอนนี้เขาเลือกทหารอยู่นะครับแล้วคนนี้เข้ามาเลยไม่ต้องเอาเข้ามาเลย